ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2เขาก็เหมือนเอาคนเกาหลีไปเป็นเฉลยไปเป็นทาสว่าผู้หญิงใช้สำหรับค้าบริการทางเพศซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบคนเกาหลียังไม่ลืมแต่ญี่ปุ่นก็ปฏิเสธที่จะพูดเรื่องนี้จริงตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่ทหารเยอะที่สุดแล้วก็ตึงเครียดที่สุดมากเลยWe have one villages here, so the North Korea are very jealous. So they make the villages to let us. But nobody live there. Because there is only houses without rooms, doors, and windows. Just houses, like a propaganda village. สวัสดีจากกรุงโซลค่ะตอนนี้ตี 5:30นะคะเช้ามาแล้วก็หนาวมากเลย5 องศาเท่านั้นเองตอนแรกเพชรคิดว่าแบบเพชรร้อนแน่นอนผิดดีเพชรเลยไม่ได้เอาเสื้อผ้าที่หนามากมานะคะแต่ว่าคิดผิดมากๆนี่คือสภาพตอนนี้มิกแอนไม่แมทนะคะที่เพชรต้องตื่นเช้าขนาดนี้เพราะเรากำลังจะไปบริเวณชายแดนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ค่ะที่เป็นเขตปลอดทหารนะคะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Demilitarized Zone หรือว่า DMZ นั่นเองบอกเลยว่าที่นี่เป็นบริเวณที่มีความตรึงเครียดอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะเพราะว่าหลังจากสงครามเนอะเขาก็แบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ซึ่งเพชรอาจจะขอไม่ลงลึกในตรงนี้นะคะแต่เป็นว่าปัจจุบันเนี่ยตามที่ทุกคนรู้กันว่าประเทศเกาหลีเขาก็แบ่งครึ่งเนอะที่บริเวณเส้นขนาดที่38หมู่บ้านพันบุญจรนะคะขนาดกว้าง4 กิโลเมตรยาว248 กิโลเมตรเส้นชายแดนอย่างเงี้ยไปตลอดเลยค่ะซีรีส์เนี่ยที่ทำให้เพชรอยากไปบอกเลยว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่ทุกคนได้ดูก็คือ Crash Landing on You นะคะอยากไปดูนะคะว่าบริเวณนี้เป็นยังไงหลังจากนี้โควิดเนี่ยที่เนี่ยเพิ่งกลับมาเปิดได้ไม่กี่เดือนนะคะและตอนนี้ก็คือต้องไปกับทัวร์เท่านั้น first come first serve ค่ะเขาก็เลยบอกว่าอยากให้เราไปตั้งแต่รอบเช้านะคะก็เลยจะมารับเราตั้งแต่ตี 5กว่าค่ะง่วงมากตอนแรกเลือกรอบ10 โมงไปแต่เขาบอกว่ากลัวไม่ทันแล้วถ้าหมดเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าต้องรอตรงนั้นนานมากโอเคตี 5:30ก็ตี 5:30ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอรถบัสมารับก่อนค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่ชื่อว่าอิมจิลดักแล้วนะคะก็ตอนนี้เขาให้เวลาฟรีไทม์ครึ่งชั่วโมงหาอะไรกินก่อนที่เราจะเข้าไปหนาวมากเดี๋ยวเราก็จะซื้อราเมงกินแล้วก็อะไรกินง่ายๆก่อนนะคะก็คือคนเริ่มมาเยอะแล้วเขาบอกว่าเรามาถึงเป็นบัสคันที่5นะซึ่งแบบเรามาถึงตอน7 โมงแสดงว่าเขาออกมาเร็วมากเช้ามากแต่ว่าก็คือได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้าไปข้างในแน่นอนตอนเช้าร้อนๆเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าหนาวมากวิวตอนนี้นะคะมีหมอกลงไกลๆด้วยมีขอกาแฟด้วยนิดนึงขอชิมหน่อยเมื่อกี้ไกด์เขาก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าแบบจริงๆแล้วตั้งชื่อว่าเป็นเขตปลอดทหารนะแต่จริงๆตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่ทหารเยอะที่สุดแล้วก็ตึงเครียดที่สุดมากๆเลยคือสงครามเกาหลีจริงๆมันยังไม่จบเขาก็เหมือนแบบไม่ได้มารบกันโดยตรงเหมือนตามที่ในซีรีส์เราก็ดูกันมานะคะที่จะมาเป็นประเทศเกาหลีก่อนหน้านี้ก็คือเป็นอาณาจักรโครยอแล้วก็เป็นโชซอนญี่ปุ่นเขาก็มาบุกรุกปกครองอยู่นานแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2เขาก็เหมือนเอาคนเกาหลีไปเป็นเฉลยไปเป็นทาสว่าผู้หญิงใช้สำหรับค้าบริการทางเพศซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่คนเกาหลียังไม่ลืมแต่ญี่ปุ่นก็ปฏิเสธที่จะพูดเรื่องนี้นะคะ Republic of Korea นะคะเขาตั้งขึ้นในปี 1948หลังจากที่เหมือนมันมีการสู้รบกันไปสู้รบกันมาเกาหลีเหนือบุกมาบ้างเกือบถึงปูซานเกาหลีใต้ก็บุกขึ้นไปบ้างเกือบถึงจีนนะคะสุดท้ายก็คือUN ก็คือรับรองให้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะอย่างก็เลยเหมือนดูเริ่มคลี่คลายลงคำว่าโคเรียมันเหมือนมาจากพ่อค้าต่างชาติที่เหมือนเกาหลีเขาก็ส่งออกโสมใช่ไหมคะแล้วเขาก็นำเข้าชาสมุนไพรจากอินเดียแล้วเขาก็เรียกคนที่เนี่ยว่าโคเรียมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อประเทศไกด์เขาบอกว่าให้เราพักผ่อนหาอะไรกินก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งแบบตอนนี้รอพระอาทิตย์ขึ้นคือหนาวมากแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาเข้าไปข้างในกันเพราะว่าทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบพาสปอร์ตห้ามลืมเอามาแล้วเข้าไปก็จะต้องตรงเวลาต้องแขวนป้ายชื่อไกด์ไว้ตลอดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปได้แค่ในบริเวณที่เขาให้ถ่ายได้เท่านั้นและบริเวณนี้คือคนเกาหลีมาไม่ได้นะคะที่เป็นแบบคนที่ถือพาสปอร์ตเกาหลีจะต้องแบบเป็นประเทศอื่นๆเท่านั้นแล้วก็มันจะมีเหมือนบางประเทศที่เขายกเว้นด้วยเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่าโซลอะค่ะไม่ใช่เมืองหลวงของเกาหลีตั้งแต่แรกนะคะโซลก็คือเป็นเมืองหลวงหลังจากที่เขาอะแบ่งแยกเป็นเกาหลีเหนือก็คือ DPRK แล้วก็เกาหลีใต้
ROK Republic of Korea นะคะซึ่งเมืองหลวงอ่ะในอดีตนะคะก็คือเมืองแคซองนะคะแต่ว่าคนเกาหลีใต้เขาไม่เคยไปกันหรอกเพราะว่ามันอยู่ในฝั่งของเกาหลีเหนือนะคะซึ่งตรงที่บริเวณเรามาอยู่ตอนเนี้ยก็คือเมืองพาจูก็คือติดกับเมืองแคซองเลยแหละมันค่อนไปทางเกาหลีเหนือคือเลยเส้นขนาดที่38ที่แบ่งแยกนะคะขึ้นไปนิดเดียวซึ่งถ้าเพื่อนดู Crash Landing on You อ่ะน่าจะจำได้ว่ามันเป็นฉากที่วันที่พระเอกอ่ะเขาจะมาส่งนางเอกข้ามชายแดนกลับไปอ่ะที่เขานั่งกันอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกับพวกสายผู้กองแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็คือตรงบริเวณนั้นแหละที่เป็นบ้านแคทสองนะคะซีรีส์อีกเรื่องที่แนะนำให้ไปดูก็คือ Mr. Sunshine นะคะก็จะเป็นซีรีส์ในยุคของราชวงศ์โชซอนตอนปลายที่ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนที่ญี่ปุ่นอาจจะเข้ามาลุกลานนะคะเรื่องนี้ก็สนุกมากแล้วก็เจ็บหัวใจบีบหัวใจมากค่ะแต่ว่าสนุกมากเหมือนกันนะคะก็ลองไปดูค่ะแล้วก็ด็อกเตอร์สเตรนเจอร์นะคะถ้าเพจจำชื่อเรื่องไม่ผิดที่เป็นอีจงซอกแสดงกับไพนาจำชื่อไม่ได้ที่เป็นหมออาชีพพระเอกอะค่ะต้องไปอยู่เกาหลีเหนือเพราะว่าตามพ่อไปที่พ่อเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเก่งๆเรื่องนี้ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอไกด์ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปทัวร์ต่อนะคะThe military demarcation line, and 2 kilometers back we having our southern limit line. So between the southern limit line and MDL, this area is just South Korea DMZ, and North Korea also having a northern limit line here. So from northern limit line to southern limit line, having a 4 kilometers wide, and then DMZ here. This area have some curve inside, right? So here is very close. So in 1975, we found the tunnel just here. Before in 1948, the DMZ fence was like this, just going straight. But we found the tunnel inside the DMZ in 1978, so we decided to make this area as a military area. So that's why the fence a little bit curved inside like this. We have a 4 tunnel found, but this third tunnel is the most dangerous tunnel among these 4 tunnels we found. So through this third tunnel, about 30,000 fully armed North Korean soldiers can reach to the South Korea in just 1 hour. So this tunnel is really dangerous tunnel. Later, you go inside the tunnel, and then when you go inside the tunnel, you can reach to the DMZ, but underground of the DMZ. So when you get to the ending of the tunnel, that means you're just 170 meters away from North Korea today, underground. Okay. So there are 2 villages here, the South Korean village in South Korea and North Korean village in North Korea DMZ. So they wanted to keep staying their hometown. So the government let them live in the DMZ area. So about 200 South Korean farmers living inside the DMZ area. So there are South Korean civilians, but under the control of the UN command. And they having a curfew. And every night they have to count the number of the people. We have 1 villages here. So the North Korea are very jealous. So they make the villages like us. But nobody live there because there is only houses without rooms, doors, and windows. Just houses, like a propaganda village. ตรงบริเวณข้างหลังเพจอันนี้นะคะก็คือหัวรถไฟหัวรถจักรแต่ว่าเขาแบบซ่อมอยู่คือรถไฟคันนี้เหมือนเป็นคันที่ตอนที่มีสงครามเขาก็นำอาวุธไปให้กองทัพเกาหลีใต้เนี่ยที่แบบบุกไปทางเกาหลีเหนือแล้วแต่ว่ามันก็เหมือนมีกองทัพจากจีนเกาหลีเหนือเนี่ยแบบว่าสู้กันนะคะรถไฟมันก็เลยไปไม่ถึงแล้วก็เหมือนโดนยิงเยอะมากกระสุนเนี่ยก็คือบูเลตมันก็เป็นพันนัดเลยที่ยิงอยู่แล้วก็รถไฟเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปเสียติดอยู่ที่สถานีชื่อว่าจางดานซึ่งอยู่ในบริเวณ DMZ นี่แหละก็ไม่มีใครไปเอาได้ทั้ง2ฝ่ายมันติดอยู่50 ปีสุดท้ายฝั่งเกาหลีใต้คือไปเอามาได้นะคะเขาก็เลยเอามาไว้ที่นี่แล้วไกด์เขาก็บอกว่าจริงๆมันมีต้นไม้ติดอยู่ด้วยซึ่งต้นไม้เนี่ยเขาก็ไม่อยากทำลายเขาก็เลยเอาน้องต้นไม้กลับมาด้วยแล้วก็ปลูกอยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็คือต้นไม้ต้นนี้ที่ติดอยู่กับรถไฟนะคะตั้งแต่แรกเลยก็คือเอามาปลูกอยู่ตรงนี้น้องก็ยังโตต่อได้นะคะนี่นะคะก็จะเป็นป้ายสถานีรถไฟตอนนี้อยู่ที่อิมจินกักนะคะห่างจากโซล53 กิโลแล้วก็ไปที่แคซอง22 กิโลเมตรค่ะเป็นชิ้นส่วนเป็นซากนะคะของรถไฟในส่วนที่เหลือคือสนิมกินหมดแล้วตรงนั้นนะคะที่เห็นเป็นสะพานอันนี้ก็คือ Freedom Bridge เป็นสะพานที่เขาสร้างขึ้นมาตอนที่แลกเปลี่ยนเฉลยศึกนักโทษการเมืองต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ทหารเกาหลีใต้ติดอยู่ที่เกาหลีเหนือประมาณ 3,000 คนเขาก็เลยสร้างสะพานนี้ขึ้นมาเพื่อใช้แลกเปลี่ยนตัวนักโทษนะคะแต่ว่าพอแลกเสร็จเขาก็ทำลายลงเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นเหมือนเอาไว้เป็นอนุสรณ์สถานเนี่ยแหละแต่ตอนนี้เขาปิดซ่อมอยู่อันนั้นก็จะมีกระเช้านะเคเบิลคาร์ให้ขึ้นได้ด้วยแต่น่าจะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ
พอเหมือนว่าเขาแบ่ง2ประเทศอะคนครอบครัวทางเกาหลีเหนือก็ติดต่อไม่ได้เลย KBS เขาก็เลยทำรายการบอดแคสต์ขึ้นมาว่าถ้าใครมีครอบครัวอยู่ที่เกาหลีเหนือให้เขียนกระดาษแล้วก็มาชูในรายการนะคะเขาบอกว่ารายการตอนแรกอะคิดว่าจะมีแค่สั้นๆไม่นานแต่กลับกลายว่ารายการเนี่ยต้องฉายไปประมาณ138วันเพราะว่ามีคนที่ครอบครัวโดนพัดพรากเยอะกว่าที่คิดแล้วสุดท้ายก็มีหลายครอบครัวที่ได้กลับมาเจอกันอีกนะคะเพราะว่าเหมือนรายการเนี่ยตอนนั้นน่าจะได้บอดแคสต์ไปที่เกาหลีเหนือด้วยนี้นะคะเรียกว่ามังแบดันก็เป็นบริเวณที่เขาเคยมีจัดงานที่ให้คนที่มีครอบครัวอยู่ที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาเหมือนมาสักการะหรือมาระลึกถึงเพราะว่าจากฝั่งเนี่ยเราไม่สามารถไปได้แล้วหรือบางคนที่มีบ้านเกิดที่เกาหลีเหนือเขาก็จะมาจัดงานศพที่นี่ด้วยนะคะรูปปั้นเด็กผู้หญิง2คนนี้นะคะเขาสร้างขึ้นเหมือนเป็นอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงว่าสมัยญี่ปุ่นมาลุกลานเนี่ยเขาได้เอาผู้หญิงเด็กสาวอายุประมาณ10 กว่าเนี่ยประมาณ 200,000 คนไปเหมือนให้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยใช้บริการทางเพศนะคะเหมือนเป็นเหยื่อทางเพศเนี่ยซึ่งเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องฟ้องร้องนะเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้ามากเลยเด็กหญิง2 คนนี้ก็เหมือนเป็นตัวแทนที่ระลึกถึงคือเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เกาหลีอ่ะมันมีชาติอื่นๆด้วยแบบทั้งฟิลิปปินส์ก็โดนเหมือนกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ชื่อว่าโดราซานสเตชันคือเป็นสถานีรถไฟที่เหมือนเคยเปิดใช้งานได้จริงๆนะคะตอนที่มีความสัมพันธ์อันดีกันระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ในช่วงหนึ่งเขาก็เหมือนมีส่งยาส่งของนู่นนี่ไปให้นะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเปิดจากสถานีเนี้ยไปถึงเกาหลีเหนือไปถึงจีนเราสามารถนั่งไปถึงโปรตุเกสได้เลยใช้เวลา2 สัปดาห์สงครามมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเนอะสุดท้ายมันก็เราก็รู้สึกว่าเราอ่านมาหลายสงครามก็รู้สึกว่าเกิดจากแบบความโลภที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์อะอยากได้ทรัพยากรเขาอยากได้อำนาจอยากแบบว่าแข่งแย่งชิงดีกันนะคะสุดท้ายแบบสงครามก็เลยไม่มีวันจบสักทีแบบจริงๆเราก็สามารถเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ได้เนาะตอนนี้เขาก็ให้เวลาเราฟรีไทม์นะคะเดี๋ยวเขาก็จะให้เราขึ้นรถแล้วก็ไปบริเวณอื่นๆต่อไปค่ะทัวร์ที่เพชรซื้อมานะคะเพชรก็ลองดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนั่งอ่านหลายอันอยู่ก็คือราคามันก็ไม่ได้หนีกันมากอยู่ที่ประมาณคนละ 2,000 นะคะซื้อในเน็ตมาได้เลยแล้วก็มาค่ะตอนนี้คือแบบจริงๆมันหนาวมือแข็งแล้วเราก็ขึ้นมาดูจากด้านบนนะคะแม่น้ำคือแม่น้ำอิมจินเป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านตรงกลางนะคะฟรีดอมบริดจ์อยู่ตรงนี้แล้วก็ทางรถไฟอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าโดนทำลายไปแล้วนี่จะเห็นได้ว่ามันมีรั้วกั้นตลอดทางเลยบริเวณที่จะเข้าในส่วนของmilitary zone นะคะโดยที่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยก็มีหมู่บ้านอยู่ด้วยเหมือนกันแต่คนในหมู่บ้านก็จะแบบเข้าออกได้ปกติแต่จะมีแค่บางช่วงเวลาที่ห้ามใช้ตรงบริเวณนี้นะคะนี้เราอยู่ที่โดรา Observatory นะคะที่ตามที่บอกไปว่าตรงบริเวณที่เป็นป่ามีต้นไม้เนี่ยก็คือเป็นฝั่งเกาหลีใต้แต่พอตรงที่เป็นที่โล่งตรงนู้นแล้วก็คือจะเป็นเกาหลีเหนือหมู่บ้านที่เราเห็นที่มีตึกไกลๆมันจะคือเมืองแคซองนะคะที่เป็นเมืองหลวงเก่าของเกาหลีสมัยก่อนนะคะแล้วข้างหลังมันก็จะมีป้ายที่เขียนว่าแบบ North Korea is the best นะเหมือนแบบเป็น propaganda ก็จะเห็นว่ามีธงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ตั้งอยู่ตรงข้ามกันนะคะแล้วเขาบอกว่าตรงธงเกาหลีเหนือตรงนู้นนะข้างล่างมันจะเหมือนเป็นหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านแคซองนี่แหละซึ่งเหมือนน่าจะสร้างเป็น propaganda ขึ้นมาเพราะว่ามันเหมือนมีแต่ตัวตึกนะไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราขึ้นมาบริเวณดาดฟ้านะคะเขาก็จะมีไบน็อกให้เราส่องดูได้เดี๋ยวมาต่อคิวส่องกันนะคะนี่มันจะมีเป็นจอแบบนี้ให้ดูด้วยนี่มันก็จะมีบอกเลยว่าอะไรคือตรงไหนนะคะที่ให้ส่องนะคะมองเข้าไปเลยแล้วก็ค่อยๆหมุนดู
บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่เราสามารถเข้าใกล้เกาหลีเหนือได้มากที่สุดต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทัวร์ค่ะมันก็จะมี DMC ทัวร์แบบที่เพชรใหม่นะคะก็จะเป็นทัวร์ครึ่งวันแต่จริงๆแล้วมันจะมี JSA ทัวร์ด้วยค่ะ JSA ก็คือบริเวณ Joint Security Area ก็คืออยู่ตรงพันมุมจอมนะคะตรงเส้นที่แบ่งพอดีเลยอาจจะเคยเห็นในหนังบ้างในข่าวบ้างนะคะที่โดนัลด์ทรัมป์เขามาจับมือกับคิมจองอึนนะคะเป็นตึกสีฟ้าตึกนั้นเขามีไว้สำหรับเจรจากันนะคะว่าคุยเรื่องทหารนู่นนี่นั่นจะมีเส้นแบ่งตรงกลางแต่ว่าในตึกไม่มีเส้นฉะนั้นเราเหมือนติ๊กต่างว่าเราได้เดินไปเกาหลีเหนือแล้วซึ่งก่อนอันนี้มันมีทัวร์ที่เปิดนะแต่ว่าพอหลังจากโควิดมันก็ปิดค่ะเท่าที่ไปหาข้อมูลคือไปได้แค่ US Citizen เท่านั้นนะคะแล้วก็ครอบครัวจะต้องขึ้นรถจากบริเวณทางค่ายทหารของเขาซึ่งแบบอย่างเราตอนนี้ก็ไม่สามารถไปได้ก็ได้แต่หวังว่าต่อไปมันจะเปิดเราก็อยากไปดูตรงบริเวณนั้นเหมือนกันนะคะก็ถ้าโควิดดีขึ้นสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายก็หวังว่าจะได้ไปนะแม้ว่ารู้ว่าลึกๆมันจะเป็น propaganda ว่าเขาอยากให้เราเห็นแค่นี้ก็ตามแต่ก็อยากไปดูอ่ะไกด์เขาบอกว่าเรามาช่วงเนี้ยมันค่อนข้างสงบเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะหลายปีมาก่อนต่างฝ่ายทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างเหมือนมีลำโพงแล้วก็เหมือนเปิดเพลงของตัวเองอารมณ์เหมือนพอพักกันได้ว่าฝั่งนั้นก็มีความสุขอยู่ฝั่งนี้ก็มีความสุขนะคะฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยก็เปิดโอปป้ากังนัมสไตล์ไปคือตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างน้อยซี่มากแต่สุดท้ายเขาก็ทำสัญญากันว่าหยุดเปิดเพลงกันเถอะค่ะมันเสียงดังเกินไปตอนนี้ก็เลยแบบเงียบๆนะคะตอนนี้กำลังจะลงไปในอุโมงค์นะคะแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายทุกอย่างต้องเก็บไว้ในล็อกเกอร์เดี๋ยวขึ้นมาแล้วเล่าให้ฟังค่ะ A few moments later จากอุโมงค์แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะตามภาพอันนี้นี่ก็คืออุโมงค์ที่เราลงไปนะคะตอนนี้เพชรอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินตึ้งลงมานะคะแล้วก็เดินตรงมาถึงตรงนี้มันก็จะเหมือนมีที่บล็อก3อันนะคะเราจะเดินมาได้ถึงตรงนี้เป็นบริเวณที่คือเส้นขนาดที่30สายที่เขาแบ่งพอดีตรงนี้ก็จะเป็นเกาหลีเหนือเขาจะให้เรามันจะเหมือนมีรูให้ส่องไปดูได้ฝั่งนี้ก็คือแบบต้นไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะเพราะว่าแบบมันไม่น่าได้มีใครดูแลประมาณตรงนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาใช้ไดนาไมต์ระเบิดตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้ข้างล่างจะได้เหมือนมีน้ำดื่มมีน้ำใช้อะไรอย่างนี้นะคะมี water tank ตรงนี้อุโมงค์อันนี้คือเป็นอันที่3ที่ขุดเจอนะคะมีทั้งหมด4อันอันนี้อยู่ใกล้กรุงโซลที่สุดห่างไปแค่52กิโลเมตรซึ่งเขาบอกว่าเกาหลีเหนือก็ไม่ได้ยอมรับนะว่าเกาหลีเหนือสร้างคือเหมือนตอนแรกเขาก็เหมือนโคเวอร์ว่ามันเป็นเหมือนเหมืองถ่านหินแต่ว่าหินจริงๆมันไม่ใช่ซึ่งทางนั้นเขาก็เหมือนเอาผงถ่านหินมาทาเคลือบไว้ให้ดูเสมือนนะแต่ทางนั้นก็เคลมว่าฝั่งนี้นั่นแหละเป็นคนขุดเองอะไรประมาณนี้นะมันก็เป็นข้อพิพาทข้อโต้แย้งกันนะคะทีนี้เราก็เป็นคนกลางนะก็ฟังไว้ละกันเรื่องของเราประมาณนี้นะคะในแต่ละปีนะคะไกด์เล่าว่ามีผู้แปรผักจากเกาหลีเหนือเนี่ยมาที่เกาหลีใต้ประมาณ 1,000 คนแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่บริเวณแม่น้ำที่ตัดผ่านแบบเป็นตัวขั้นระหว่าง2ประเทศนะคะแม่น้ำอิมจินมันมีช่วงหนึ่งที่มันไม่ได้กว้างถึง2กิโลแล้วพอตอนหน้าหนาวมันเป็นน้ำแข็งก็จะมีเหมือนพวกสปายพวกนักฆ่าคิลเลอร์จากเกาหลีเหนือเขาส่งมา31คนส่งมาเพื่อที่จะมาสังหารประธานาธิบดีนะคะที่บลูเฮาส์ซึ่ง28คนถูกยิงตายอีก2คนหายไปแล้วก็1คนถูกจับได้แบบเป็นสปายหรือว่าสายลับเกาหลีเหนือโดนจับได้เขาก็ต้องฆ่าตัวตายใช่ไหมเพื่อปกปิดความลับแต่เหมือนคนนี้เขาเลือกที่จะสารภาพแต่ว่าขอให้แบบคุ้มครองเขาด้วยนะคะเขาก็เลยสารภาพหมดเลยตอนนี้เขาก็ได้รับความคุ้มครองที่เกาหลีใต้อยู่นะคะก็คือเป็นบาทหลวงอยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่งค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าครอบครัวเขาที่เกาหลีเหนือเนี่ยจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่ากันนะคะตอนนี้กลับมาในเมืองแล้วนะคะประมาณบ่าย2นะคะเขาก็กลับมาส่งเราที่บริเวณซิตี้ฮอลล์ถ้าใครอยากมาทัวร์ประเทศก็ลองจองในเว็บไซต์ได้เลยแนะนำว่าให้มารอบเช้าเพราะว่าถ้ามาสายมันต้องรอคิวนานนะคะอาจจะแบบเขาบอกว่าบางคนที่มาหลัง8 โมงบางทัวร์ก็คือต้องรอ4 ชั่วโมงมันนานว่าเขาก็การันตีอะไรไม่ได้ก็เลยอยากให้มาเช้านะคะคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Look at outside. On your right side and left side, you can see the wired fence. So this wired fence keeps stretching to on the right side fence keeps stretching to the east is of Korea, and to the left side keeps stretching to the west is of Korea. So this is a civilian central line.